ที่บริเวณชายหาดบ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเนื่องจากในช่วงนี้คลื่นลมในทะเลชายฝั่งจังหวัดสงขลาเริ่มมีความรุนแรงลดลงทำให้ชาวประมงพื้นบ้านบ่ออิฐนำเรือออกทำการประมงวางอวนจับปลาจับกุ้งทางทะเลสามารถวางอวนจับกุ้งจับปลาได้เต็มรังหลังจากที่ผ่านมามีคลื่นลมแรงต้องหยุดออกเรือมาหลายวันสำหรับชาวประมงพื้นบ้านในชุมชนก้าวเซ้งอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาได้นำเรือออกไปทำการประมงอวนจับปลาทูกลางทะเลเช่นเดียวกันเนื่องจากคลื่นลมในทะเลมีความรุนแรงลดลงหลังจากที่ผ่านมามีคลื่นลมแรงต้องหยุดออกเรือหลายวันโดยนำเรือออกไปทำการลากอวนตั้งแต่ตีสี่ปลาที่จับได้ส่วนใหญ่เป็นปลาทูโดยนำเรือแต่ละลำสามารถจับปลาทูได้เป็นจำนวนมากช่วงนี้คลื่นลมสามารถออกไปทำประมงได้แต่ยังไม่แน่ใจว่าออกเรือได้สักกี่วันเนื่องจากอยู่ในฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือคลื่นลมจะรุนแรงได้ตลอดเวลา